โอ้2 ตัวครับนี่ให้ติดตามให้นำแนเดอร์ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาย่ำบางลั่นครับใส่บางลั่นเอียนครับอยู่นี่หาลังครับก็พี่น้องไปหลุ่นไปเบิ่งเลยครับมีเอียนเขาลั่นบ่ครับมื้อนี้ครับถืออยู่ตัวหนึ่งครับตอนนี้ถืออยู่ตัวหนึ่งดินอยู่ครับไม่ได้ใส่ไว้ขึ้นนะครับอันนี้ปูครับบ้านพยายามเบิ่งหลังนี่ครับนี่ต้องใช้บดถึงครับเบาๆถึงก่อนใช้มีแต่เหงื่อครับดินปลูกต้องห้อยกับเขาครับไปลุ่นทั้งหางผลทั้งตื่นครับคือเอียนบอกใครมีครับเขามาใส่เบ็ดกินไปเมื่อครับเอียนบ่มีลายครับเอียนลายๆติดถึกลายอยู่ครับอันนี้เอียนมีน้อยน้องใหญ่ๆครับลังนี่ที่ชิดถืออยู่ครับประมาณตู้หนึ่งเลยครับเม็ดเอียนหน่อยแต่คันถือที่เบาๆครับมันดินอยู่เป็นเม็ดเอียนหน่อยครับเป็นตัวใหญ่มันกับสินนักยังอยู่อีก2 ลังครับหญ้ากระดินกระโลมครับ
เบิ่งครับที่ล้างเลยครับครับนั่งนี่ก็ทึกอยู่ครับนั่งนี่ทึกอยู่มันดิ่นครับดิ่นอยู่นั่งนี่ดิ่นอยู่ครับที่เอาไปเทที่เอาไปเทอยู่ทั้งโคกมันแหละครับตามเบื้องหลังนี่ครับทั้งนี้บดถือครับบดถือเอาไปเทเบื้องครับมันได้จักโตครับเอาไปเทในทั้งโคกมันแล้วครับเทอยู่น้ำบ่ปลอดภัยครับเคยเทลุดออกจากแยงกับลายเชื่อแล้วครับลังนี่ครับนี่เดี๋ยวตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งโอ้สองตัวครับนี่อีกตัวหนึ่งอีกโอ้เต้นไหวแท้เนาะเรียกว่าเทเอียนดินครับจับยากคือว่าเนี่ยสองตัวแล้วครับทางนี้เขาสองตัวอยู่ที่เหยียดถิ่มกันครับเอาไปใส่หมองไม้ครับล่างนี้ตัวนึงครับเย็นบ่ใหญ่หรอครับสามตัวแล้วเยี่ยออกครับล่างนี่คือว่าโอ้ล่างนี่เขาห้อยอะไรโอ้แต่เยื่อร้ายครับหมดเลยลังนี้ครับลังนี้เข้าสิถือมากครับไม่ถึงหนักนั่น
ถึงแล้วครับตัวหนึ่งอีกเอียนกับบักไข่ใหญ่นะครับพี่น้องเปลี่ยนครับสี่ตัวมีอีกบ่ครับโอ้มีแต่เหยื่อครับข้างหลังนี่ครับมีบ่อันนี้บ่มีครับใส่บังลั่นครับกันแล้วนะครับมาย่ำมากู้กลับบ้านเลยครับไปใส่มองไม้อีกครับมือมองนี่บ่ใครมีเอียนหรอกครับบ่ใครถึกเทื่อละ2-3ตัว4ตัวครับอันนี้ก็วางช่องอีสานบ้านโน่นเด้อครับครัวบ้านโน่นกับพี่กับน้องทุกๆคนเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อขอฝากนำแน่ครับครับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกๆคนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ